สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปิยธิดา พุทธพรหม รหัสนักศึกษา 59332110309-9 นักศึกษา Year E 3N ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม Control ของ Infotronic ค่ะ นี่ก็จะเป็น Drawing ของงานนะคะ และนี่ก็เป็น Working Plan ค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มเข้าโปรแกรมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะหาจุดอ้างอิงของเครื่องก่อนนะคะ คือจุด Reference Point ค่ะ ทำการหาแล้วนะคะ เราจะเข้า Edit Mode ค่ะ เราจะตั้งชื่อโปรแกรมของเรานะคะ 5909 ค่ะ อันดับแรกนะคะ จะเป็น G54 ค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็น G54 ค่ะ ก็คือการย้ายศูนย์จาก M ไป A นะคะ ต่อไปจะเป็น G92 Z45 ค่ะ G59 ก็คือจะเป็นจุดศูนย์ใน PSO บรรทัดที่ 5 นะคะ ในที่นี้จะเซตไว้ที่ 45 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเรียกทูลค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดสปินเดิลนะคะ เดินหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ ใช้คำสั่ง M03 ค่ะ S300 G96 F80 G95 ค่ะ เราใช้ความรู้รอบตาม Working Plan นะคะนี่ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเคลื่อนที่มีดมาใกล้ชิ้นงานก่อนที่จะทำการปาดหน้านะคะ ใช้ G00 ค่ะ X62 Z0 ค่ะ แล้วก็จะเคลื่อนที่ลงมาปาดหน้านะคะ G01 ค่ะ X ลบ 0.5 ค่ะ W1 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะยกมีดขึ้นพร้อมที่จะกึงปอกนะคะ G00 X 62 ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนความเร็วรอบนะคะกับอัตราป้อนค่ะ ตาม working plan นะคะ S 180 ค่ะ F 100 ต่อไปนะคะจะกึ่งหยาบนะคะ โดยใช้วัฏจักรการกึ่งปอกนะคะ G 84 ค่ะ แล้วก็ F 54 ค่ะ แล้วก็ Z ลบ 31 ค่ะ T 2 ลบ 3 นะคะ เพราะว่าจะมีเรียวค่ะ D 3 นะคะ 1,500 ก็คือ
การกินครั้งละ 1.5 มิลค่ะ d0 500ก็คือการเผื่อตามแกน x นะคะ500 ไมครอนค่ะแล้วก็ d2 300ค่ะก็คือเผื่อตามแกน z นะคะ300 ไมครอนค่ะดูจาก drawing นะคะก็จะกินตรงนี้นะคะนี่ค่ะต่อไปนะคะก็จะยกมีดขึ้นนะคะ G00 x 54ค่ะต่อไปจะเป็นการกึงปอกครั้งที่2นะคะใช้ G84 ค่ะแล้วก็ x 40 z -28ค่ะ d 3,500นะคะ d 0 500 d 2 300ค่ะค่ะต่อไปก็จะกึ่งหยาบครั้งที่3นะคะแล้วก็ใช้ 400 ก่อนนะคะ x 41ค่ะแล้วเราก็จะใช้วัฏจักรการกึ่งปอกนะคะ G84 x 36แล้วก็ z -13.5 นะคะ แล้วก็ d 3,500 d 0 500ค่ะก็ d 2 300ค่ะก็ตาม working plan นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะนี่ค่ะจะถึงตรงนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะจะเคลื่อนที่มีดไปจุดที่ลบคมค่ะก็จะเป็น G00 x 33ค่ะจากนั้นก็จะเปลี่ยนความเร็วรอบและอัตราป้อนตาม working plan นะคะเป็น s 300แล้วก็ f 80ตาม working plan นะคะลำดับที่3ค่ะนี่ค่ะตรงนี้นะคะต่อไปจะเป็นการกึ่งเดียวนะคะจะต้องมีการชดเชยรัศมีของมีดค่ะเราใช้ G42 นะคะแล้วก็เคลื่อนที่มีดไปหาชิ้นงานนะคะเราใช้ G01 Z0 นะคะแล้วก็กึ่งลบคมนะคะ x 36 z 1.5 -8.5
แล้วก็ x 34 z ลบ 10.5 แล้วก็ z ลบ 13.5 ค่ะแล้วก็ไปที่ x 38 ค่ะต่อไปก็จะเป็นการกึงส่วนคุ้มนะคะกึงทวนเข็มนะคะจะใช้คำสั่ง g03 ค่ะ x 40นะคะ z ลบ 14.5 ค่ะ i 0ค่ะ k ลบ3ไม่ใช่นะคะลบ1ค่ะจากตาราง drawing นะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะที่เราทำการดึงนะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเคลื่อนที่ไปที่ z ลบ 25 นะคะใช้ g 01ค่ะ z ลบ 25 นะคะแล้วก็ไปที่ x 39นะคะ z ลบ 28.5 นะคะแล้วก็ยกมีดขึ้นนะคะ x 48ค่ะต่อไปก็จะเป็นการกึงส่วนโค้งทวนเข็มนาฬิกานะคะจะมีรัศมี3มิลนะคะใช้ g 03นะคะ x 54 z ลบ31นะคะ i 0 k ลบ3นะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ r3 ตรงนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นการกึงแบบส่วนโค้งตามเข็มนาฬิกานะคะจะใช้ G02 นะคะแล้วก็ x 60นะคะ z ลบ34ค่ะ i 3นะคะแล้วก็ k 0ค่ะจะเป็นส่วนของตรงนี้นะคะจะยิ่งของตรงนี้นะคะ r 3ต่อไปจะเป็นการเก็บละเอียดนะคะเราจะทำการยกเลิกการชดเชยรัศมีตัดของเครื่องมือตัดก่อนนะคะคือ G40 นะคะต่อไปก็จะเปลี่ยนทุนนะคะเราจะยกมีดไปที่ x 100 z ลบ 17.5 ค่ะเราใช้ G 00 x 100นะคะ z ลบ 17.5 ค่ะแล้วก็จะเปลี่ยนเครื่องมือตัดนะคะเป็นมีดซอร่องนะคะเป็น T 0404นะคะ ต่อไปก็จะเปลี่ยนความเร็วรอบใหม่นะคะตาม working plan นะคะใช้ s 1500นะคะแล้วก็ใช้เป็น t 97 f 50 g 95ตรงนี้นะคะ working plan ลำดับที่4นะคะนี่ค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะทำการกึงซอลล่องนะคะจะยกมีดไปที่ x 41นะคะใช้ g 00 x 41ค่ะเราก็จะใช้วัฏจักรการกึงซอลล่องนะคะก็จะใช้ g 86ค่ะแล้วก็ x 37นะคะ z -22ค่ะ d 3500นะคะ d 420ค่ะแล้วก็ d 5 3100นะคะค่ะก็จะเป็นตาม drawing นะคะตรงนี้นะคะบริเวณนี้นะคะซอล่องเข้าไปนะคะก็คือเราก็จะใช้นะคะ d 3500ก็จะเป็นพิมพ์ครั้งละ500ไมครอนนะคะตอน1ครั้งแล้วก็ d 420นะคะก็คือเราจะแช่ไว้22วินาทีนะคะแล้วก็ d 5คือความกว้างของมีดนะคะก็คือ3,100ไมครอนค่ะต่อไปนะคะเมื่อซอล่องเสร็จเราก็จะยกมีดไปเปลี่ยนเครื่องมือตัดนะคะจะเป็นมีดกึ่งเกลียวนะคะต่อไปจะยกมีดไปที่ x 100 z 50นะคะเป็น g 00 x 100 z 50นะคะค่ะเราก็จะเปลี่ยนทูนะคะเป็นมีดกึ่งเกลียวนะคะเป็น t 0606นะคะแล้วก็ใช้ความเร็วรอบ300นะคะก็จะเป็น s 300 f 1,500นะคะตาม working plan เลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเคลื่อนที่มีดไปที่ตำแหน่งที่จะกึ่งนะคะไปที่ g 00 x 38นะคะ z 2.5ค่ะจะทำการกึ่งเกลียวค่ะก็ใช้วัฏจักรการกึ่งเกลียวนะคะก็จะเป็น G85 นะคะ G85 ค่ะแล้วก็ X 36นะคะ X 36ก็คือความโตสุดของเกลียวนะคะแล้วก็ Z ลบ 8.5 นะคะก็จะเป็นการกลึงเข้าไป 8.5 นะคะ T 2คือลบ 2.5 ค่ะก็คือระยะเผื่อหลังการตัดเกลียวนะคะ D 45นะคะก็คือกิน5ครั้งนะคะ D 5 60นะคะก็จะเป็นการบอกว่ายอดโค้งเกลียวใน60นะคะแล้วก็ F 1,500นะคะก็คือใช้ฝีด1,500นะคะ D 6 920นะคะ D 6 920นี่ก็คือความลึกของเกลียวนะคะคือค่า613ไมครอนต่อระยะพิษ1มิลนะคะแต่ในแบบงานของเรานะคะมันจะเป็น 1.5 มิลนะคะเราก็เลยเอา 1.5 นะคะคูณเข้าไปเลยได้920ไมครอนค่ะต่อไปนะคะ D 3นะคะก็คือ15นะคะก็จะเป็นการตัดเกลียวจำนวน15ครั้งนะคะต่อไปก็เป็น D 7นะคะเป็น6นะคะก็คือความลึกครั้งแรกนะคะก็คือ6ไมครอนค่ะต่อไปนะคะจะเปลี่ยนเครื่องมือตัดนะคะจะเอาดอก6มิลนะคะจะยกมีดขึ้นไปเปลี่ยนก่อนนะคะ
ไปที่ Z 100นะคะจะใช้ G 00 X 0 Z 100ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนความเร็วรอบตาม working plan นะคะใช้ S 1500นะคะแล้วก็ F 80ค่ะต่อไปนะคะก็ทำการเปลี่ยนเครื่องมือจับนะคะเป็น T 0303ต่อไปนะคะก็เอาดอกสว่านนะคะไปจ่อที่ชิ้นงานนะคะก็คือ G 00 Z 3.5นะคะไม่ใช่นะคะ Z 3นะคะต่อไปนะคะจะใช้วัฏจักรการกึงเกลียวนะคะแบบคลายเศษทั้งหมดนะคะก็คือใช้ G88 นะคะ G88 Z ลบ35นะคะแล้วก็ D3 1000นะคะไม่ใช่นะคะ D3 10,000นะคะก็คือระยะการเจาะครั้งแรกนะคะก็คือ10มิลนะคะ D5 80นะคะก็คือ 80% ของระยะที่เจาะครั้งก่อนหน้านะคะต่อไปนะคะ D6 นะคะ D6 4,000ก็คือความลึกครั้งสุดท้ายที่จะเจาะนะคะจะไม่ต่ำกว่า 4,000 ไมครอนนะคะต่อไป D4 นะคะ D4 ใช้20นะคะก็คือจะแช่ไว้2วินาทีนะคะตาม working plan เลยนะคะไม่ใช่ตาม working plan นะคะเป็นตาม drawing ของงานนะคะตาม drawing ของงานนะคะนี่นะคะก็จะเป็นส่วนนี้นะคะที่เราเจาะเข้าไปนะคะต่อไปนะคะจะถอยมีดออกไปนะคะไปเปลี่ยนเป็นดอก16มิลนะคะถอยออกไปก่อนนะคะ G 00 Z 100นะคะต่อไปนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นทูลที่0505ค่ะแล้วเราก็จะเปลี่ยนความเร็วรอบใหม่นะคะตาม working plan เป็น S 500 F 100นะคะตาม working plan ลำดับที่8นะคะนี่เลยค่ะนี่นะคะต่อไปนะคะเราก็จะเคลื่อนมีดไปใกล้ชิ้นงานเตรียมที่จะเจาะนะคะเป็น G 00 Z 3นะคะต่อไปก็จะทำการเจาะแบบหักเศษนะคะใช้ G 87ค่ะ G 87นะคะต่อไปนะคะบรรทัดหายนะคะโอเคต่อไปก็จะทำการเจาะแบบหักเศษนะคะใช้ G 87นะคะ G 87 Z ลบ25นะคะแล้วก็ D 3 8000ค่ะดี8,000นะคะก็คือความลึกในการเจาะครั้งแรกคือ8มิลนะคะ D5 75นะคะก็คือ
คือความลึกในการเจาะครั้งต่อไปนะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะเป็น 75% ของความลึกในการเจาะก่อนหน้านะคะค่ะ D6 3,000 นะคะ D6 3,000 ก็จะเป็นความลึกครั้งสุดท้ายนะคะจะเจาะไม่ต่ำกว่า3 มิลนะคะต่อไป D4 20 นะคะก็คือเราจะแช่ไว้2 วินาทีค่ะตรงนี้นะคะเราเจาะตรงนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนทูลนะคะZ 100ที่0707ก็คือจะใช้เป็นมีดคว้านนะคะต่อไปเราจะหยุดหัวจับก่อนนะคะ M05 นะคะแล้วก็จะเปิดเพลาหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะก็คือ M04 นะคะใช้ S 250นะคะแล้วก็ G96 F 100 G95 ตาม working plan นะคะลำดับที่9นะคะนี่ค่ะอันนี้นะคะค่ะต่อไปเราก็จะทำการคว้านนะคะเคลื่อนที่มีดไปที่ x5 z ลบ14นะคะ x 5 z ลบ14นะคะค่ะเราจะใช้วัฏจักรการพิงปองนะคะเข้ามาช่วยก็คือใช้ G84 นะคะ x 16ค่ะ z ลบ25นะคะแล้วก็ D3 1000นะคะก็คือความลึกในการป้อนแต่ละครั้งนะคะ1 มิลนะคะ D0 500นะคะก็คือเผื่อตามแกน x นะคะ500ไมครอน D2 300นะคะก็คือเผื่อตามแกน z นะคะ300ไมครอนค่ะค่ะต่อไปเราก็จะถอยมีดออกมาเพื่อจะทำการคว้านนะคะก็จะเป็น G00 Z1 นะคะแล้วก็ x 17นะคะเราใช้ G80 นะคะก็จะเป็น G80 x 26นะคะ z ลบ7.5 p 2คือลบ5นะคะ d 3 1000นะคะ d 0 500 d 2 300นะคะก็ใช้ d 2 300นะคะต่อไปนะคะเราก็จะเผื่อผิวไว้เก็บละเอียดนะคะก็จะมีการชดเชยรัศมีของคมตัดนะคะเราจะใช้ G42 นะคะแล้วเคลื่อนที่มีดเตรียมที่จะเก็บละเอียดนะคะ
e01 x 26ค่ะ x 26นะคะแล้วก็ z ลบ10ค่ะค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นการกึงโค้งนะคะทวนเข็มจะใช้ G03 นะคะ G03 x 16 z ลบ15นะคะแล้วก็i 0นะคะ k ลบ2.5ค่ะลบ2.5นะคะค่ะ650นะคะต่อไปก็จะคึงส่วนโค้งเหมือนกันนะคะตามเข็มนะคะก็คือ G02 เราจะใช้ G02 นะคะ G02 x 16แล้วก็ z ลบ15นะคะ i 0นะคะแล้วก็ k ลบ2.5ค่ะตรงนี้นะคะ x เป็น10 x เป็น21นะคะแล้วก็ z เป็นลบ12นะคะi เป็นลบ2.5นะคะแล้วก็ k เป็น0นะคะค่ะต่อไปก็เป็น G40แล้วก็ไปที่ C01 z ลบ25 x 5นะคะแล้วก็ถอยมีดออกจากชิ้นงานนะคะใช้ G00 z 100นะคะต่อไปยกเลิกทูลนะคะก็จะใช้ t นี้นะคะแล้วก็ g 53นะคะแล้วก็ g 56 g 53นะคะก็คือยกเลิก g 54ในบรรทัดที่4นะคะ g 56นะคะก็จะเป็นตัวยกเลิก g 59ในบรรทัดที่5ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการยกเลิกโปรแกรมนะคะก็คือ M30 ค่ะนี่ก็โปรแกรมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลองดูกราฟิกเพจดูนะคะ
ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราจะไปดู worksheet นะคะก็จะตั้ง R ไว้ที่45 W 51นะคะ K ระยะเผื่อ1นะคะ T ก็คือ diameter ตัวส่วนนะคะ60แล้วก็ Z 95นะคะก็คือ90บวก45นะคะเราจะมาลอง simulate ดูนะคะค่ะแบบงาน simulate ดูก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะลองดูแบบ section นะคะนี่ค่ะก็จะหน้าตาออกมาเป็นเหมือน drawing ของเรานะคะนี่ค่ะค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะ